ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของสภาวะภูมิอากาศโลกและปรากฏการณ์เอลนีโญองค์การบริหารมหาสมุทรและชั้นบรรยากาศแห่งสหรัฐอเมริกาหรือ NOAA ได้ประกาศสภาวะการเกิดปะการังฟอกขาวครั้งใหญ่ใน 54 ประเทศตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีค.ศ. 2023 ที่ผ่านมาครับซึ่งอุณหภูมิของประเทศไทยเวลาในช่วงดังกล่าวไม่กี่เดือนตั้งแต่ต้นปีจนถึงฤดูฝนที่ผ่านมาถือได้ว่าสูงชนิดที่เรียกว่าอันตรายมากสิ่งมีชีวิตทั้งบนบกและในท้องทะเลต่างได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้หนึ่งในนั้นคือปะการังที่กำลังเกิดสภาวะฟอกขาวครับปะการังฟอกขาวหรือ Coral Bleaching เป็นปรากฏการณ์ที่เนื้อเยื่อปะการังมีสีซีดหรือจางลงต้นเหตุเกิดจากการสูญเสียสาหร่ายซูแซนเทอรี่ซึ่งเป็นสาหร่ายที่ทำหน้าที่สังเคราะห์แสงให้ธาตุอาหารแก่ปะการังในการดำรงชีวิตครับรวมถึงเป็นตัวสร้างสีสันให้แก่ปะการังด้วยเนื่องจากปกติปะการังไม่มีสีเป็นเพียงเนื้อเยื่อใสๆการเห็นว่าปะการังมีสีเกิดจากสาหร่ายตัวนี้นี่แหละครับที่ทำให้เกิดสีทั้งสีแดงส้มเขียวและน้ำตาลนอกจากนี้ปะการังและสาหร่ายยังมีสภาวะที่เกื้อกูลต่อกันซึ่งหมายความว่าปะการังเป็นที่อยู่อาศัยให้แก่สาหร่ายส่วนสาหร่ายจะนำของเสียออกจากปะการังเช่นคาร์บอนไดออกไซด์ไนเตรตฟอสเฟตมาสร้างเป็นอาหารให้แก่สาหร่ายครับดังนั้นหากทั้งสองสิ่งแยกจากกันจะทำให้ปะการังไม่สามารถดำรงชีวิตต่อไปได้ปะการังเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงของทางสภาพภูมิอากาศครับซึ่งที่ผ่านมาสภาวะโลกร้อนและสภาพอากาศแปรปรวนส่งผลให้อุณหภูมิของน้ำทะเลพุ่งสูงขึ้นเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ปะการังเกิดการฟอกขาวขึ้นครับนอกจากนี้น้ำจืดรวมทั้งสารเคมีและมลพิษต่างๆที่ได้ไหลลงสู่ท้องทะเลล้วนส่งผลต่อการดำรงชีวิตของปะการังด้วยครับเนื่องจากปัจจัยเหล่านี้ทำให้สาหร่ายอพยพออกจากเนื้อเยื่อของปะการังเพื่อไปหาสภาพแวดล้อมใหม่ที่เหมาะสมแก่การดำรงชีวิตจึงทำให้ปะการังเหลือเพียงโครงสร้างหินปูนสีขาวเพียงเท่านั้นการเกิดสภาวะปะการังฟอกขาวนั้นส่งผลต่อทุกชีวิตในท้องทะเลเป็นอย่างมากเพราะปะการังคือแหล่งอาหารให้แก่สัตว์ในท้องทะเลอย่างมากมายรวมทั้งยังเป็นที่อยู่อาศัยและเป็นแหล่งอนุบาลของสัตว์ในท้องทะเลด้วยครับหากปะการังไม่สมบูรณ์สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ก็จะได้รับผลกระทบไปด้วยปลาหลายชนิดมีโอกาสที่จะเกิดการสูญพันธุ์รวมถึงระบบนิเวศใต้ท้องทะเลจะเสียสมดุลนอกจากนี้การสูญเสียแนวปะการังตามธรรมชาติยังส่งผลต่อการชะลอของคลื่นและการป้องกันการกัดเซาะของชายฝั่งจากคลื่นลมในมหาสมุทรอีกด้วยครับพื้นที่ที่เกิดปะการังฟอกขาวจำนวนมากอยู่บริเวณมหาสมุทรอินเดียและพื้นที่ของประเทศญี่ปุ่นและทะเลแถบหมู่เกาะแคริบเบียนครับในส่วนของประเทศไทยพบปะการังที่ยังมีชีวิตอยู่โดยภาพรวมเหลือเพียง23%เท่านั้นขณะที่ Great Barrier Reef ซึ่งเป็นแนวปะการังขนาดใหญ่ที่สุดของโลกในประเทศออสเตรเลียเหลือปะการังที่ยังมีชีวิตอยู่เพียง10%เท่านั้นครับสิ่งที่ท่านผู้ชมอาจสงสัยว่าปะการังฟื้นคืนชีพได้ไหมและเราจะป้องกันการเกิดปะการังฟอกขาวได้อย่างไรปะการังสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสภาวะฟอกขาวนี้ได้ราวๆ 2-3 เดือนครับหากน้ำทะเลฟื้นคืนสู่สภาวะที่เหมาะสมสาหร่ายจะกลับเข้ามาอยู่อาศัยร่วมกับปะการังและปะการังก็จะกลับมาเจริญเติบโตอีกครั้งครับแต่ในมุมกลับกันถ้าการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมในทะเลกินระยะเวลาที่ยาวนานหรือเสื่อมสภาพลงไปปะการังก็จะอ่อนแอลงและตายไปในที่สุดสำหรับการดูแลและอนุรักษ์แนวปะการังทุกคนสามารถทำได้ครับนั่นคือการลดการก่อมลภาวะทั้งการเผาลดการใช้สารเคมีรวมถึงการใช้ปุ๋ยเคมีและปุ๋ยอื่นๆในภาคการเกษตรครับเพื่อหลีกเลี่ยงการชะล้างลงสู่ท้องทะเลรวมถึงติดตั้งระบบน้ำเสียหลีกเลี่ยงการทำลายแนวปะการังและไม่ทิ้งขยะตามชายทะเลครับผมนัดจาก Idea Group Channel นะครับหากท่านผู้ชมชอบคลิปของเราอย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเรานะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ